กุนเชียงตัวนี้นะคะ5 โลนะคะถุงละครึ่งโลจ้ะแล้วก็มีปลาข้างเหลือง5 โลนะคะแล้วก็มีปลาข้างเหลืองแบบโรยงาอีก5 โลนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นแพเล็กนะคะ5 โลค่ะแล้วก็มีปลาทูหวานแดงนะคะตัวนี้ถุงละ5 โลนะคะแล้วก็ปลาช่อนทะเลไซส์เล็กนะคะอีก5 โลนะคะแล้วก็ตัวนั้นจะเป็นปลาช่อนทะเลไซส์กลางนะคะอีก5 โลค่ะสินค้าพร้อมจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ